ประกวดล่าสุดหรือว่าเลื่อนวันอ๋อด้วยค่ะก็เลื่อนจากวันที่3ใช่ไหมคะไปเป็นวันที่4แค่วันเดียวค่ะตอนวันที่4ก็เวลาตี 4:30ที่สุวรรณภูมิค่ะแล้วเพื่อนแฟนทำงานตี 4:30ไหวไหมคะแบบเพื่อถามนะ ก็อาจจะต้องรอแบบอาจจะรอกันตั้งแต่กลางคืนเลยใช่ณตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างเห็นว่าก็มีการซ้อมมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย มันจะซ้อมจนขาหลอยเหมือนกันค่ะแบบ อร่อยเป็นไงซ้อมขาแป้งใช่ครูก็อย่างนี้เลยหรอใช่ครูก็ให้ด้วยระยะเวลาที่มีอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำแบบให้เต็มที่ที่สุดแบบกอบโกยวิชาหรือว่าฝึกให้เต็มที่ที่สุดครูก็ให้ซ้อมค่อนข้างที่จะหนักมันมีฟิกเวลาไหมคะว่าวันหนึงต้องซ้อมกี่ชั่วโมงประมาณ8 ชั่วโมงค่ะ8 ชั่วโมงต่อวันเลยเหรอคะใช่ค่ะทำอะไรบ้างครับ8 ชั่วโมงก็จะมีการเดินใช่ไหมคะการเดินมันก็จะมีหลายแบบแล้วก็ซ้อมไว้สำหรับรอบไฟนอลรอบพรีลิมแล้วก็ชุดว่ายน้ำชุดราตรีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของแบบสปีดด้วยต่างๆอะไรหนักใจที่สุดหนูว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเดินที่มันก็จะมีแบบเดินยังไงขาข้างหนึ่งเราก็จะยังไม่ค่อยตึงอยู่อะไรเงี้ยเนื่องจากว่ามันแบบอักเสบมานานมากอะไรเงี้ยจริงๆมีกิมมิกนะเพราะว่าหลายๆคนนางงามเวลาไปประกวดเขาจะมีท่าของเขาเองที่ไม่เหมือนคนอื่นของบอกไม่ เตรียมไว้ไหมคะ ของเราถือว่าให้เก็บเซอร์ไพรส์ มีค่ะมีแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาให้ดูอะไรเงี้ย อย่างขาที่เป็นอักเสบอยู่ค่ะที่ว่าเกิดจากอะไรหรอคะตอนที่ประกวดมิสแกรนกรุงเทพมหานครก็รอบพรีลิมมีสะดุดล้มไปอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ไปรักษาเลยเพราะว่างานก็ค่อนข้างยาวมาตลอดก็ยังไม่ได้พักจากส้นสูงเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นแผลของเราที่ยังไม่ได้รักษาก็ยังคงแบบเป็นอยู่ใช่ค่ะที่ข้อนี้แล้วแบบนี้จะมีส่งผลอะไรถึงแบบการไปประกวดอินโดไหมคะไม่ค่ะแค่จริงๆมันดีได้มากกว่า100%แค่มันขาของเราแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะเขาเรียกว่ากายภาพหรือทำอะไรนะคะเขาเรียกให้มันอยู่บนส้นสูงได้แบบแข็งแรงอย่างรอบ4เองหลายคนก็แบบว่าตั้งตารอตอนนี้สกิลมันเพิ่มขนาดไหนคะก็ในระดับหนึ่งค่ะจริงๆเรื่องสปีดว่าไม่มีอะไรน่าห่วงมันอยู่ที่ความมั่นใจล้วนๆเลยก็คิดว่าถ้าเราไปอยู่จุดนั้นแล้วถ้าเรามั่นใจมันก็จะทำออกมาที่ดีเราไลฟ์สดเราใช้เป็นสาวอังกฤษให้กับแฟนคลับอันนี้คือมั่นใจยังไงบ้างจริงๆก็ไม่ได้มั่นใจเรื่องของ Word มากเท่าไหร่เพราะเราก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แบบเป็นเจ้าของภาษา 100% อย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าแค่เริ่มมั่นใจที่จะพูดคุยกับแฟนคลับต่างชาติมากขึ้นคือถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าขอให้ได้คุยไปก่อนอะไรเงี้ยใช่ได้ติดปากใช่ล่าสุดมีพูดภาษาอินโดแล้วเป็นไงบ้างเอาใจมีคำไหนที่ได้คะอันนั้นนำตัวหน่อยค่ะก็จะเป็นแบบศัพท์สั้นๆอะไรเงี้ยยังไม่ได้มากเท่าไหร่ใช่ก็จะเป็นแบบอากูซินตาคามูอินโดนีเซียอันนี้แปลว่าอะไรคะก็ใช่ค่ะก็แบบสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันที่อินโดนีเซียประมาณนั้น100%ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะความพร้อมสำหรับหนูใจหนูก็คือเกิน100นะคือเหมือนแบบเราพร้อมแล้วแหละเพราะว่าด้วยระยะเวลาที่มันล่นมาเรื่อยๆแล้วก็ทำใจให้พร้อมไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะมีที่แบบไลฟ์สดแล้วแหละคุณเป็นห่วงเรื่องแบบเศร้าเราตอนนี้เอาที่เล่าได้เนาะคือจริงๆหลายคนก็จะเข้าใจว่าเพิ่งเป็นตอนที่แบบมีดราม่าหนักหรือเปล่าแต่จริงๆจะแบบติดตามหนูมานานมากก็จะรู้ว่าเราเลื้อรังมานานแล้วด้วยความที่หลังจากที่ไปคุยกับคุณหมอก็คือเหตุการณ์ after shock ในชีวิตเรามันค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนบางครั้งเนี่ยเรายังมุกออนจากเรื่องนี้ไม่ได้ก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามากระทบกับเราอะไรเงี้ยคือถ้าเปรียบเทียบตอนนี้ก็เหมือนเป็นน้ำที่พยายามอย่าให้มันล้นน้ำมันล้นแก้วแล้วพยายามอย่าให้อะไรมาเคาะให้มันล้นออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะส่งผลว่าอาจจะทำให้เราเริ่มหงุดหงิดง่ายหรืออาจจะกลายเป็นคนก้าวร้าวได้โดยที่เราบางทีเราไม่รู้ตัวใช่ตอนนี้ก็พยายามที่จะทานยาแล้วก็รักษาเคมีในสมองของเราให้มันแบบไม่ลบมากอะไรเงี้ยเป็นห่วงก็จริงๆตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องไปรับยาเพิ่มก็โอเคตอนนี้ทานยาต่อเนื่องกี่วันแล้วคะหลังจากที่ไปมาก็น่าจะประมาณ 4-5 วันได้แล้วมันไม่ต้องทานอะไรใช่ไหมไม่แต่แค่จะมีแค่ช่วงแรกๆที่มันจะค่อนข้างดีเลย์นิดนึงในการเหมือนแบบสมองเราจะดีเลย์มันค่อยๆสลับใช่ค่ะมันจะช้าคุณหมอบอกไหมคะต้องทานยานานแค่ไหนอาการถึงจะแบบขึ้นหรือหายอยู่ที่เราเลยค่ะอยู่ที่เราเลยว่าถ้าสมมติว่ามันก็อยู่กับสิ่งที่เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่วันนี้เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นอย่างดีขึ้นมากมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คือหนูไม่เคยที่
ที่เป็นเรื้อรังเพราะว่าเราไม่เคยเข้าไปหาคุณหมอแบบจริงจังอะไรเงี้ยพอเราได้เข้าไปคุยได้รู้วิธีการรักษาจริงๆมันคือโรคปกติที่จริง ๆ บางทีคนทั่วไปเป็นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเหมือนพอเราได้รับการรักษาแล้วก็กลับมารู้สึกว่าสดใสกว่าเดิม แล้วก็มันเหมือนแบบคิดบวกมากกว่าเดิม สบายใจกว่าเดิม มันรักษาด้วยยาแล้วมันรักษาด้วยกำลังใจจากแฟนด้วยใช่ไหม แล้วทุกวันนี้ก็มีแบบแฟนคลับให้กำลังใจค่ะแต่ว่าคนแบบอาจจะมีคนที่เข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนมากแฟนคลับเราเขาก็จะเข้าใจเขาก็จะให้กำลังใจพยายามให้เราดูพยายามส่งอะไรให้เราแบบมีกำลังใจตลอดอะไรเงี้ย จากที่ก่อนหน้านี้ทำให้เป็นผลกระทบเป็นซึมเศร้า คือจริง ๆ เหมือนหนูก็ไม่รู้เหมือนชีวิตเหมือนโดนสาปจะต้องเวลาโดนดราม่าทีนึงไม่เคยโดนเรื่องเล็กเลยจะเป็นเรื่องใหญ่ตลอดอะไรเงี้ยก็คือจุดเริ่มต้นมันน่าจะเริ่มสตาร์ทจากตอนที่เราเสียคุณพ่อไปตอนช่วงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ใช้ชีวิตของเรามาก็มงมาประกวดก็มงลงกรุงเทพก็โดนหนักมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็โดนหนักแล้วก็ไหนจะเรื่องค่ายเพลงไหนจะเรื่องนู่นนี่นั่นคือมันประดังประเดเข้ามาบางครั้งมันมาพร้อมๆกันแล้วเราเมเนจความคิดเราไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเราเคลียร์กันเรียบร้อยเท่าไหร่แล้วคะ กับบอสกำหนด กอดกันแล้วยิ้มหวาน คือจริงๆ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการแบบบางทีมันเข้าใจผิด แต่ว่าในเมื่อเรื่องมันผ่านมาแล้วเราไม่ได้อยากออกมานั่งอธิบายว่า บางทีมันเป็นแบบนี้นะ เพื่อให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น หรือว่าสิ่งที่เราแบบสิ่งที่เราเจออะไรเงี้ยก็คือก็ปล่อยผ่านไปก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ส่วนตัวกับบอสก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเขาก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงก็เป็นคนที่ถามตลอดว่าแบบกินยาหรือยังทานยาให้ตรงเวลานะเขาก็อยากให้เราอยู่กับตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเหมือนเราต้องอยู่ที่โกโก้อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า อะไรนะ ไม่รู้เมย์แล้วว่า มาอยู่กับแบบก็จริง เป็นต้นยอมใช่ไหม อันนี้เรื่องจริงนะแซว ใช่ก็ตอนที่มีแบบคุยกันอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาก็ถามว่าเราแบบเป็นอยู่ยังไงเขาก็อยากรู้ว่าเราเครียดเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าบางทีมันมีเรื่องแบบส่วนตัวเรื่องครอบครัวเราบ้าง แล้วก็บางทีก็จะมีเหงาบ้างก็เลยว่าถ้าเหงาก็ให้พี่โก้มาอยู่ด้วยไหม ไม่ได้ไหม มันแทนที่จะเดิมเลยครับ ไม่ได้เลย หรือเลยบอกว่าไม่เป็นไร แต่คือว่านี้เวลาแบบไปไหนมาไหนต้องบอกบอสตลอดใช่ไหม ใช่ตอนนี้ก็คือปกติจะดิวที่ผ่านมาคือมันมีการผิดการสื่อสารมาแล้ว อย่างที่ทุกคนเข้าใจก็รอบนี้ก็คือให้ดิวผ่านทางบอสโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านทีมงานเลย มันทำให้เราสบายใจขึ้นไหมคะ แล้วอย่างที่บอสบอกวันนั้นว่าแบบเราต้องรายงานเขาตลอดว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ย อ๋อด้วย ทำให้มันเราทำอย่างนั้นจริงไหมแล้วมันอัดไหมการที่เราต้องแบบต้องผ่านไหมเราต้องทำอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าต้อง ตอนนี้คนรู้สึกว่าที่ว่าเป็นนี้เหรอศิลปินเกาหลีหนึ่งชั้น คือด้วยความที่เราก็เข้าใจนะก็ทำด้วยความหวังดีแหละก็คือเหมือนแบบเป็นฟีลว่าเหมือนมี ถ้าตกลงมันสร้างความอึดอัดให้เราเลย มันก็ไม่ถึงกระเชิงอึดอัดค่ะถ้ารู้สึกว่าโดยปกติหนูก็จะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วด้วย เพราะเราทำงานเยอะเวลาเรากลับมาอยู่กับตัวเองเราก็จะชอบแบบอยู่เงียบๆหรือว่าแบบบางทีแบบไปไหนมาไหนก็ไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยก็เหมือนตัวเราเองเราก็ต้องปรับด้วยเข้าแบบปรับเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย เราค่อนข้างปรับเยอะหลายอย่างเลยใช่ไหม ก็ด้วยค่ะ มีคนถามเรื่องที่น้องบอกว่าแบบไม่ให้อยากให้หนูเป็นโสดนะ ถ้า3 ปีอย่างเงี้ยหนูโอเคไหมคะ คือจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันก็ด้วยความที่เราเหมือนแบบตอนความเข้าใจของเราคือเราที่ผ่านมาเราก็ทำงานแล้วมีเหงาเราก็มีคุยบ้างมันเป็นเรื่องแบบปกติมากๆเพราะเราก็มั่นใจว่าเราก็27แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้มีแพลนที่จะแบบจริงจังกับใครต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการมีแฟนหรือการมีคนคุยสำหรับหนูมันไม่ใช่ว่าแบบมันจะแต่งงานวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าจะเลิกทำงานหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนก็เข้าใจผิดมันเป็นแค่เหมือนแบบบางทีเราใช้ชีวิตเราแค่อยากมีเพื่อนคุยหรือว่ามีเพื่อนคิดเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็เข้าใจทางบอสอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็อาจจะก็กลัวในเรื่องของแบบผลกระทบของอนาคตเรากับงานเราด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็เข้าใจได้ก็พยายามที่จะแบบโอเคหลังจากนี้เราต้องโฟกัสเรื่องของการทำงานที่มากขึ้น หรือว่าถ้าเหงาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ ไม่เราคือไลฟ์พูดคุยกับแฟนแฟนเดิมตอนนี้สถานะก็คือโสดเนาะ ก็โสด แล้วแปลว่าเราได้ไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับน้อยลงหรือว่าเหมือนเดิมปกติ เหมือนเดิมบ่อยกว่าเดิมด้วย แต่พี่ฟ้าเปลี่ยนเป็น8 โมงเช้าแฟนคลับเป็นวันคุณฟ้าอยากแฟนคลับเนาะ ใช่เพราะว่าหลังๆมาเนี้ยหนูจะนอนเร็วด้วยยาที่เราทานอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบง่วงแล้วก็นอนเร็วแล้วจะตื่นเช้าเหมือนการใช้ชีวิตเราก็จะเริ่มเปลี่ยนอะไรเงี้ยใช่ เรา
อันนี้ถามหน่อยถ้ากินยาแบบนี้มันต้องกินเยอะจะส่งผลอะไร คือจริงๆ ยาที่หนูทานเนี่ยไม่ได้เป็นยาที่รักษาโดยตรงตั้งแต่แรกใช่ค่ะก็เพราะว่าถ้าเป็นยาที่รักษาโดยตรงสำหรับคนที่เป็นซึมเศร้าแบบเรื้อรังเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนกว่าที่แบบเคมีมันจะเข้าที่ใช่ไหมคะแล้วก็มันจะเบลออะไรเงี้ยทำงานไม่ได้วันหนึ่งก็เลยเขาตอนนี้ให้เป็นการกินยาที่เป็นเหมือนแบบเยียวยาไปก่อนแล้วหลังจากกลับมาจากอินโดก็ถึงจะรับตัวยาอีกตัวหนึ่ง จากดราม่าครั้งนี้อิงฟ้าได้บทเรียนอะไรบ้างครับ ก็หลายอย่างอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยหลายๆ คนก็จะคิดว่าเราบางคนก็ไม่ได้เข้าใจเรา100%หรือว่าไม่ได้อยู่ในการที่เราเจอแบบ100%อะไรเงี้ยก็จะโดนแบบเราเข้าใจเลยว่าเคยไปคุยกับพี่โอ๊ตปราโมชในถ่ายรายการใช่ไหมคะว่าวันที่เหมือนแบบวันที่คนอันนี้คือข้อคิดที่หนูได้ว่าแบบวันที่คนรักเราอะเราทำอะไรก็ดีทุกอย่างเลยแต่ว่าวันหนึ่งที่เหมือนเราทำอะไรไม่ถูกใจปุ๊บมันจะเป็นอะไรที่แบบคนจะขุดคุยแล้วก็จะหาข้ออ้างนู่นนี่นั่นที่ทำให้เราดูไม่ดีหรือไม่ชอบเราไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็กำลังเจออยู่แล้วกำลังจัดการกับความคิดตัวเองว่าโอเคว่าเราแบบมาอยู่ตรงนี้เป็นคนสาธารณะมันก็ย่อมที่จะนี่แต่ว่าก็มีแบบฟาดกลับไปบ้างบางทีเหมือนกันว่าแบบบางทีคอมเมนต์จนเกินความพอดีอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบมีแต่ว่าไม่ได้ด่ากลับหรือไม่ได้อะไรเราก็จะมีแบบไปแซวเล่นแบบไปแซวเล่นแบบบางทีสื่อตัดคลิปเราสั้นๆไปลงแล้วคนก็เข้าใจเราผิดนู่นนี่นั่นเราก็เข้าไปคอมเมนต์แซวเล่นๆเอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่บางทีก็แต่ว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดอะไรเลยแค่อยากเข้าไปแบบสร้างเสียงหัวเราะให้เฉยๆแล้วก็ คือตอนนี้เรามุกออนจากทุกเรื่องทุกคนที่เกี่ยวข้องเราที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ใช่ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่คิดที่จะโทษใครเลยอ่ะมันเป็นความผิดของเราคนเดียวทุกอย่างที่เกิดขึ้นหนึ่งคือเราสื่อสารไม่ดีเอง แล้วก็เราเมเนจทุกอย่างออกมาไม่ดีเอง แล้วก็ได้แต่แบบว่าขอโทษคนที่เดือดร้อนกับเรื่องนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบไม่อยากให้รีบตัดสินใคร หรือว่าดึงใครเข้ามาโยงให้มันแบบให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก็คือหลังจากที่เรากลับมาทำหน้าที่ตำแหน่งเราแล้วกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้ของเราแล้วก็อยากให้เรื่องมันจบแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังจะไปข้างหน้านั่นก็คือกับการประกวด Miss Grand International ให้พูดถึงแฟนคลับใช่ไหมครับที่ยังอยู่กับเรารักเราแล้วก็รวมถึงคนที่อาจจะเปลี่ยนใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับเขา ถ้าสำหรับคนที่เปลี่ยนใจอันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ก็อยากขอบคุณอย่างน้อยก็คือครั้งหนึ่งก็อาจจะเคยชอบเรา แล้วก็ถ้าวันหนึงแบบผิดหวังในตัวเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังอยู่เนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ยังรักแล้วก็ซัพพอร์ตเพราะว่าคนที่ยังอยู่คือเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราเหลือเกินไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็คือจะรอฟังจากพี่ฟ้าจะยังไงก็คือจะรอดูก่อนแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดก็เชื่อว่าเวลามันจะทำให้เห็นเองว่ามันเป็นยังไงอะไรเขาก็รู้ว่าเราแบบเรารักเขาอ่ะแฟนคลับอะใช่ โอเคครับ ยังเป็นแดดดี้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ